วัสดีค่ะวันนี้นะเราก็จะมาแนะนำชื่อแมวกันเลยมีประมาณไม่รู้กี่ตัวก็เยอะอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะไปเลยชุบโอเคแล้วก็มาถึงแล้วนี่นะคะน้องเหมียวตัวนี้ชื่อหนึ่งนะน้องหนึ่งนี่เป็นเพศผู้น่ารักมากเลยเดี๋ยวเราไปดูอีกตัวหนึ่งก่อนนะค่ะตอนนี้ก็กำลังหาแมวอยู่นะค่ะคือว่าเจ้าสามตัวหาไม่เห็นนะคะ3 ตัวนะหาไม่เห็นตัวแรกชื่อ1นะคะหาเจอตัว3ชื่อ3นะหาก็ไม่เจอตัวที่ชื่อ4หาไม่เจอแล้วก็ตัวที่ชื่อน้องเหมียวถึกก็หาไม่เจอก็รวมกันเป็น3ตัวนะคะก็ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรจะมารีวิวก็จะมารีวิวนะคะถ้าใครไม่ติดตามกดติดตามด้วยนะคะไปแล้วนะบ๊ายบาย